นายสุพลคำสนอหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามลันนายวันชัยรักมิตรผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่1สาขาสระบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายอนุรักษ์ทรัพยากรประจำอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามลันมีกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่รอบอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามลันเข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้นำชุมชนเรื่องสถานการณ์ไฟป่าการลักลอบล่าสัตว์ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามลัน ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่1สระบุรีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลันเจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดสระบุรีกำนันจำนวน11ตำบลผู้ใหญ่บ้านจำนวน36หมู่บ้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายอนุรักษ์ทรัพยากรประจำอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลันจึงได้ร่วมกันเพื่อกันการลักลอบล่าและทำลายป่าไม้เป็นการร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาติเพื่อไว้ให้ลูกหลานเป็นการอนุรักษ์สัตว์ป่าให้สมดุลกับธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชนใกล้เขตอุทยานแห่งชาติอย่างยั่งยืนดำรงเช่นจินดารายงาน